เคอัดแล้ว โอเค ก็วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของเวกเตอร์ที่วันศุกร์เราได้จบกันไปในของอนุกรมเรียบร้อยแล้ว มีอนุกรมเทเลอร์อนุกรมแมคคารีอนุกรมสลับอนุกรมกำลัง วันนี้เราจะมาขึ้นในส่วนของเวกเตอร์กัน เป็นคลิปอัดย้อนหลัง วันนี้เรามีเพื่อนเรามานั่งกับพี่ด้วยคนหนึ่งโอเคเวกเตอร์เรามาเริ่มกันที่พื้นฐานของเวกเตอร์กันก่อนเวกเตอร์มันคือการบอก เราจะเรียกไงดีขนาดและทิศทางของค่าหนึ่งปกติก็เห็นในกราฟเนาะแต่เรายังไม่ไปเราจะไม่สนใจพื้นฐานขนาดนั้น เราจะมาดูสัญลักษณ์ของเวกเตอร์กันเลยดีกว่าเวกเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวอักษรแล้วก็มีหมวกไม่ก็หัวลูกศรอยู่ข้างบน เพื่อบ่งบอกว่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเวกเตอร์พี่สมมุติเป็นเวกเตอร์ u ขึ้นมามันจะมี2รูปให้เราเขียนคือรูปที่มันติด ijk หรือรูปที่ไม่ติดรูปที่ไม่ติดเป็นยังไงเราจะใช้เป็นวงเล็บสามเหลี่ยม a1 b1 c1 แบบนี้ a b c1 เนี่ยจะเป็นตัวเลขทั้งหมดเพื่อเป็นการบ่งบอกของขนาดเวกเตอร์ขนาดของเวกเตอร์อีกรูปหนึ่งก็คือ a1i b1j บวกสิบวก c1k ทั้งสองอันนี้มีความหมายเหมือนกันแต่เอาไว้ใช้ในสถานการณ์หรือกรณีที่ต่างกันโอเคเนาะต่อไปพี่สมมุติขึ้นมาอีกตัวคือเวกเตอร์ v เหมือนกันเลยแต่ให้เป็น a2 b2 c2 เท่ากับ a2i บวก b2j บวก c2k อันนี้เป็นค่าสมมุติขึ้นมานะครับผมโอเคตอนนี้เรามีแล้วเวกเตอร์ทั้ง2อันต่อไปเวลาเราจะคำนวณเวกเตอร์การบวกกันของเวกเตอร์การลบกันของเวกเตอร์เราสามารถเอา a b c เนี่ยมาบวกลบกันได้ตรงๆที่พจน์ที่เหมือนกันก็คือ i บวกกับ i j บวกกับ j k บวกกับ k สมมุติ u บวก v ก็จะเป็น a1 บวก a2 แล้วก็ใส่ i บวก b1 บวก b2 แล้วก็ j บวก c1 บวก c2 แล้วก็ k ได้ทั้งบวกทั้งลบเลยพี่ใส่ลบไว้แบบนี้ด้วยก็คือได้ทั้งบวกทั้งลบการคูณค่าคงที่ก็เช่นเดียวกันสมมติพี่มี2คูณกับ u ก็แปลว่ามันก็คือ2ทั้งหมดคูณกับ a1i บวก b1j บวก c1k ก็จะได้เป็น 2a1 i บวกกับ 2b1j บวก 2c1k แบบนี้โอเคเรามีการบวกการลบการคูณค่าคงที่แล้ว ต่อไปเรามาดูการคูณกันของเวกเตอร์มี2แบบคือการคูณแบบดอทแบบที่1ดอทก็คือเช่น u v มันคือการคูณแบบสเกลาร์หรือการคูณด้วยการของขนาดเป็นการคูณแบบขนาดเอาขนาดคูณกันผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะไม่ติดพวก ijk จะได้ออกมาเป็นตัวเลขค่าคงที่เฉยๆเลยก็คือ a1 คูณ a2 บวก b1 คูณ b2 บวก c1 คูณ c2 แบบที่2คือการ cross ก็ใช้สัญลักษณ์เป็นกากบาทหรือตัว x กันแหละจะเขียนตัว x นะให้เขียนแบบคล้ายๆการคูณกากบาทมันจะมีความที่มันจะ up level ขึ้นมานิดหนึ่งมันจะกลายเป็นใช้ตัวนี้แทน matrix i j k นี่ก็จะเป็น a1 b1 c1 a2 b2 c2 โดยทั่วไปแล้วเราใช้สูตรนี้กันเป็นในเบื้องต้น
เนาะแต่ก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งตัวนี้พี่เสิร์ฟให้ของ u.v มันจะเท่ากับขนาดของ u คูณกับขนาดของ v แล้วก็เป็น cos เซตาเนาะโอเคอันนี้คือเบื้องต้นของเวกเตอร์เราจะใช้สูตรกันประมาณนี้โอเคเรามาเข้าหัวข้อที่เราจะมาออกสอบกันเลยดีกว่าหัวข้อแรกจะเป็นการหาปริมาตรของเส้นที่มันมาปิดล้อมเข้าด้วยกันด้วยเวกเตอร์ก็โจทย์ปกติมักจะให้3เส้นเพราะว่ามันเป็น3มิติถูกไหมพอเป็น3มิติปุ๊บมันเลยเป็น3เส้นนะถ้า2มิติส่วนใหญ่ก็ต้องให้มันอย่างน้อยก็2เส้นหรือมากกว่านั้นก็อาจจะทำได้เช่นเป็นพื้นที่ปิดอะไรแบบนี้แต่อย่างน้อยถ้าเป็นปริมาตรต้องให้มา3เส้นโอเคเนาะสูตรโดยทั่วไปก็คือปริมาตร v volume เนาะเท่ากับ absolute u dot v cross w w ก็แค่เวกเตอร์อีกเวกเตอร์หนึ่งที่สมมุติขึ้นมาตามที่โจทย์ให้เลยโอเคเนาะมันก็จะได้ออกมาเป็นถ้าเขียนในรูปของคล้ายๆด้านบนนะเพราะว่าอันนี้มันดอทแล้วมันก็ cross กันอยู่เนาะคิดออกมาก็จะได้เป็นx 1 x 2 x 3 y 1 y 2 y 3 z 1 z 2แล้วก็ z 3 x y z เนี่ยมีความหมายเดียวกับ a b c ที่อยู่ข้างบนได้เลยนี่พวกนี้มีความหมายเดียวกันแต่ทำไมพี่ถึงเขียนเป็น x y z เพราะว่าพอเราเอามาอยู่ในระบบพิกัดฉากแล้วเนี่ยมันก็มาจะอยู่ในตำแหน่งที่ x 1 y 1 z 1มันคืออยู่ในพิกัดระบบฉาก x y z แล้วพี่ก็เลยเขียนเป็น x y z เพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้นเห็นเนาะสังเกตว่ามันจะไม่ใช่ ijk แล้วบรรทัดแรกมันจะเป็น x y z เหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็น ijk เนี่ยการ cross เนี่ยมันคือการคูณแบบเวกเตอร์ซึ่งผลลัพธ์ออกมามันก็ยังเป็นเวกเตอร์แต่พอเราก็หาปริมาตรเนี่ยมันไม่ควรจะติดเวกเตอร์แล้วมันเป็นปริมาตรมันควรจะออกมาเป็นตัวเลขและที่เราใส่ absolute เนี่ยเพื่อไม่ให้มันติดลบเพราะปริมาตรของเราเนี่ยมันติดลบไม่ได้โอเคเนาะพอผลลัพธ์ตัวนี้ออกมาเนี่ยมันอาจจะติดลบอยู่เราอย่าลืมใส่ absolute ก็คือตัวนี้ก็คือไอข้างล่างเนี่ยมันแค่ข้างในแต่ไอตัวเนี้ยยังไม่ได้เขียนก็คือ absolute ใหญ่ตัวนี้เพราะบังคับให้ค่ามันเป็นบวกเสมอโอเคนะโอเคเรามาดูโจทย์กันดีกว่าโจทย์กำหนดให้เวกเตอร์ a เท่ากับ1 2 3เวกเตอร์ b เท่ากับ-1 1 2เวกเตอร์ c เท่ากับ2 1 4ในสูตรของเรามันเป็น u v w ถูกไหมมันมีความหมายเดียวกันโจทย์เขาให้มันเป็น a b c เป็นเวกเตอร์เราก็แค่เปลี่ยน u เป็นตัว a ก็ได้เปลี่ยน v เป็น b เปลี่ยน w เป็น c แล้วก็เปลี่ยนฉะนั้น v ของเราปริมาตรจะเท่ากับ absolute ของเวกเตอร์ a ดอทกับเวกเตอร์ v เวกเตอร์ b cos กับเวกเตอร์ c แล้วก็ใส่ตามสูตรได้เลยใส่มาก่อนก็จะเป็น x 1 y 1 z 1มันก็คือของตัว u ก็จะเป็น1 2 3ของ b ก็เป็น-1 1 2ของ c ก็จะเป็น
2 1 4แบบนี้ แล้วก็ใส่ absolute ก้อนใหญ่ๆไปค่าต้องออกมาเป็นบวก โอเคหลังจากนี้วิธีหาเมทริกมันคือการหาเดทของเมทริกเราจะหายังไง วิธีก็คือคูณลงลบคูณขึ้นก็ได้ หรือการใช้adjoint cofactor ซึ่งก็มีหลายวิธี เอาวิธีพื้นฐานก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นคูณลงลบคูณขึ้นเนาะคูณลง ตัวนี้ก็เราต้องเพิ่มแถวเข้ามาถูกไหมเพื่อให้แถวมันพอดี พี่ก็เหยียบอันนี้ออกมา ตัวสอดเล็กๆเขียวอ่อนแล้วกัน จะได้เห็นแบบว่ามันทด 1 2 ลบ 1 1 2 1 เพิ่มแถวมาแบบนี้ เอา2แถวแรกมาเพิ่มก็พอ แล้วก็คูณลง นี่คูณลงตามแถวแนวนี้เลย ส่วนคูณขึ้นก็แถวแบบนี้ คูณลงลบคูณขึ้นเรามาคูณลงก่อน เอาวงเล็บ คูณลงตัวแรก1 คูณ 1 คูณ 4ได้เป็น 4 ก็ใส่ 4 2 คูณ 2 คูณ 2ได้ 8 ก็ 8 บวกเข้าไป 3 คูณลบ 1ได้ลบ 3 ลบ 3 คูณ 1ก็ได้ลบ 3 ก็ลบ 3 หมดแล้ว แล้วก็ไปคูณด้านบนต่อ อย่าลืมตรงนี้คูณลงใช่ไหม อันนี้ลง ลบขึ้น ก็ลบเปิดวงเล็บ คูณขึ้นก็จะเป็น2 คูณ 1ได้ 2 2 คูณ 3ได้ 6 ก็ใส่ 6 แล้วก็บวก 2 1 คูณ 2 คูณ 1ก็ได้ 2 4 คูณลบ 1 คูณ 2ก็ได้เป็นลบ 8 แล้วก็ออกมาดูค่าว่าได้เท่าไหร่ ก็จะได้เป็น8บวก4ได้12 12ลบ3เป็น9ลบ6บวก2ได้8 8ลบ8เป็น0อย่าลืมใส่ absolute เพราะมันคือ absolute 9ถูกไหมแปลว่าก็ตอบ9ตารางหน่วย9ลูกบาศก์หน่วยอันนี้คือคำตอบของข้อแรกเนาะน่าจะไม่ยากเนาะแล้วถ้าโจทย์เขาให้มาเป็นอีกรูปล่ะถ้าเขาไม่ได้ให้มาเป็นวงเล็บแบบนี้ ถ้าเขาให้มาเป็นอันนี้สมมุตินะสมมุติให้ a มาเป็น i บวก 2j บวก 3k แบบนี้ล่ะมันคือความหมายเดียวกันกับข้างบนเลยแบบนี้ความหมายเดียวกันเนาะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมได้เลย อยู่ที่ว่าเราต้องดูก่อนว่าโจทย์ให้รูปอะไรเรามาแล้วก็แค่ใส่เข้าไปในวิธีทำของเราได้เลยโอเคเนาะโอเคงั้นพี่ติดการบ้านไว้ให้ข้อหนึ่งข้อเล็กๆเบาๆแล้วก็ b เท่ากับ j บวก k c เท่ากับ i บวก j บวก k โอเคต่อไปจบแล้วเรื่องนี้เรื่องแรกการหาปริมาตรโอเคต่อไปเรื่องต่อไปที่เราจะขึ้นกันก็คือการหาพื้นที่การหาพื้นที่ก็อย่างที่พี่บอกไปเบื้องต้นอยู่ที่ว่าเขาจะหาพื้นที่ของอะไรแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จริงๆ2 เส้นนะไม่พอใช่2 เส้นไม่พอพี่อธิบายผิดไปก่อนหน้านี้ถ้า2 เส้นมันต้องกลายเป็นพื้นที่ปิดล้อมของอะไรสักอย่างก็จะกลับไปสู่คล้ายๆอินทิเกรตก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่าเบื้องต้นส่วนใหญ่รูป2 มิติที่เราเกิดขึ้นมาอย่างนั้นก็ต้องเป็น3 เหลี่ยมก่อนถูกไหมแต่ว่า3 เหลี่ยมเนี่ยมันก็มีทั้งหมด3 เส้นฉะนั้นเขาก็ต้องให้มา3 จุดทำไมพี่ถึงบอกว่าเป็นจุด3 เหลี่ยมเนี่ยแม้ว่ามี3 จุดจุดที่1จุดที่2จุดที่3แล้วมันก็มี3 เส้นด้วยเช่นกันแต่ว่าถ้าเขาให้มา3 จุดล่ะถ้าเป็น3 เส้นมันก็ปกติเลยอ่ะ
ให้ดูสูตรก่อน area พื้นที่ของเราจะเป็น1/2คูณ p คูณ pr cross กับ pq pr pq คืออะไร สมมตินี่คือจุด p นี่คือจุด r นี่คือจุด q โอเคไหมแล้ว pr คืออะไร pr ก็คือเวกเตอร์ที่บอกว่าตั้งแต่เนี่ย p ไปถึง r เนี่ยตัวเนี้ยแล้วเราจะหายังไงถ้าเขาให้เป็นเวกเตอร์มาเลยมันก็ง่ายถูกไหมแล้วถ้าเขาไม่ให้มาล่ะถ้าเขาให้เป็นจุดสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรามาดูก่อนสมมติ p เป็นอะไรดีเป็น a b c แบบนี้แล้วสมมติ q เป็นดีกว่า เป็นd e f แบบนี้ PR ของเราคือเอาปลายลบต้น ก็แปลว่ามันก็คือ d ลบ a มันก็จะเปลี่ยนแล้วนะไม่ใช่วงเล็บมนแล้วก็จะเป็นวงเล็บสามเหลี่ยม d ลบ a e ลบ b แล้วก็ f ลบ4แบบนี้ เราได้ไปแล้วเวกเตอร์ pq ก็ทำเหมือนกัน pr pq มันคือความหมายเดียวกันแค่เป็นคนละจุดนะแต่จุดโลกของมันก็คือจุด p ก็คือจุดยอด เรามีสูตรแล้ว เรามีวิธีทำแล้วท่านี้เข้าโจทย์ได้ละเราไปดูโจทย์กันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาสมมุติให้ p เป็นจุด3 1 1 q เป็น5 2 4 r เป็น8 5 3แบบนี้ เราจะทำยังไง เราก็มาดูก่อนว่าจุดไหนเป็นแล้วก็เอาตามสูตรเลยแล้วกัน ก็ area เท่ากับ1/2เวกเตอร์ PR cross PQ แล้วก็จับคู่เอา PR ก็จะเป็น8 ลบ 3 5 ลบ 1 3 ลบ 1แบบนี้ก็จะได้เป็น5 4 2ต่อไป PQ ก็จะเป็น5 ลบ 3 2 ลบ 1แล้วก็4 ลบ 1ก็จะเป็น2 1 3แบบนี้เราได้แล้ว PQ กับ PR ก็เข้าสูตรได้เลย1/2มันเอามา cross กันถูกไหม PQ cross PR การ cross เอามาเหมือนด้านบนเลยนี่กลับมาดูการ cross vector เห็นไหมมันคืออย่างนี้ถูกไหมแล้วก็จับมันมาใช่ปึ๊บเป็นการหาร red ของ matrix ก็เป็น I J K เดี๋ยวนะเหมือนพี่ทำอะไรผิดไปสักอย่างหนึ่งเอาไม่ถูกแล้วเพราะเดี๋ยวเราต้องมาหาขนาดอีกทีหนึ่งอ่า5 4 2แล้วก็2 1 3แล้วเสร็จปุ๊บเราก็หาออกมาเลย
ตรงนี้ใส่เป็นขนาดเลยนะแล้วก็หาออกมาก็เป็น1/2 absolute ก็คูณลงลบคูณขึ้นอ่ะพี่เหยียบมาพี่ใช้วิธีพื้นฐานไปให้ก่อนเป็นอันนี้ก็ i j 5 4 2 1แบบนี้เนาะก็จะได้เป็นคูณลงก็เป็น 12i บวกกับ 4j บวกกับ 5k ตัวนี้เป็น k สิแล้วก็ลบคูณขึ้นเนาะตัวนี้ก็เป็น 8k ตัวนี้ก็เป็น 2i แล้วก็ 15j แล้วก็บวก 2i บวก 15j เป็น1/2 absolute ของแล้วก็พด i ลบกับ i ถูกไหม12ลบ2ก็เหลือ 10i 4j ลบกับ 15j ก็เหลือลบ 11j 5k ลบ 8k ก็เหลือลบ 3k แต่เราต้องการหาพื้นที่ถูกไหมมันเลยใส่ absolute อยู่ฉะนั้นเราก็จัดการให้เรียบร้อยก็1/2วิธีการหาขนาดของเวกเตอร์เนี่ยสมมุติเอามาทดก่อนสมมุติพี่ต้องการหาขนาดของเวกเตอร์u สิ่งที่พี่ต้องทำก็คือการใส่รูทแบบนี้แล้วก็เอาสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขด้านหน้าของ ijk เนี่ยมากำลังสองบวกกันก็เป็น a1 กำลังสองบวก b1 กำลังสองบวก c1 กำลังสองแบบนี้พี่จะได้ขนาดของเวกเตอร์ u ฉะนั้นอันนี้ต้องการหาขนาดของเวกเตอร์ตัวนี้แล้วก็มาทำเหมือนกันเลยก็เป็นรูท10กำลังสองบวกลบ11กำลังสองบวกลบ3กำลังสองแล้วก็คิดเลขไปก็เป็น1/2รูท100บวก121บวก9ถูกไหมก็จะเป็นรูท230/2ตารางหน่วยแบบนี้ไม่งงเนาะโอเคตรงนี้ไม่ยากเราจะไปกันไวๆต่อไปพิธีการบ้านไปให้มันไม่ยากมากพี่เลยอย่างละข้อก็พอพี่เป็น7ลบ2 0 Q เป็น3 1 3 R เป็น4ลบ4 2แบบนี้พิธีการบ้านไม่ให้ข้อหนึ่งแล้วกันไปกันต่อขึ้นหน้าใหม่เลยแล้วกันต่อไปการหา vector projection ก็คือการภาพฉายของเวกเตอร์อารมณ์มันประมาณไหนเหมือนในฟิสิกส์เลยสมมุติเรามีเวกเตอร์ทางตรงแบบนี้พี่ให้เป็นเวกเตอร์ b แล้วกันเอา a แล้วกันแล้วก็มีฉายแบบนี้คือเวกเตอร์ b ตัวเนี้ยคือโปรเจกต์ตัวนี้ b ลงบน a แบบนี้นี่คือตัวเวกเตอร์นะไม่ค่อยยากตัวนี้ก็คือมุมก็ให้เป็นเซตาแปลว่ามันจะมีสูตรออกมาของมันก็คือเขียนตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน project b ลงบน a จะเท่ากับเวกเตอร์ b ดอทกับเวกเตอร์ a
หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ a กำลังสองแล้วคูณด้วยเวกเตอร์ a แล้วถ้าเป็นขนาดของมันล่ะขนาดของเวกเตอร์โปรเจกต์จะได้เป็น b dot a หารด้วย absolute ของ a แบบนี้จะสังเกตว่าเวกเตอร์ a หาร a ขนาดของ a อ่ะหายไปมันคืออะไรมันจริงๆมันคือการบอกทิศทางคือหรือก็คือเวกเตอร์1 หน่วยของตัว a โอเคเนาะมันคือตัวนี้เลยเนี่ยคล้ายๆตัวนี้เลยแต่เห็นไหมว่ามันหายไปทางด้านบนอีกรอบหนึ่งอีกสูตรที่มันจะมาเทียบเท่ากับตัวนี้ก็คือขนาดของเวกเตอร์ b cos เซตานะแต่ที่เราเรียนในฟิสิกส์เนาะชิดมุมได้ cos ห่างมุมได้ sin เนี่ยมันก็มาจากตรงนี้นี่แหละเนี่ยได้ cos โอเคเรามาเข้าโจทย์ดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเมื่อกี้เรา cross กันมาเยอะแล้วเรามาดอทแบบชิวๆบ้างให้เวกเตอร์ a เท่ากับ-5 12เวกเตอร์ b เท่ากับ4 6เริ่มมาแล้วก็มาดูก่อนเราหาตัวเวกเตอร์ธรรมดาก่อนให้หาเป็น b ฉายลงบน a นะก็คือแบบตามภาพด้านบนนี้เลยแล้วก็มาดู project b ลงบน a ก็ตามสูตรเลยเอา b มา dot a ถูกไหมก็คือเอาตัวเลขมาคูณกันก็จะเป็น5 -5 คูณ 4ก็จะเป็น-20บวกกับ12คูณ6ก็จะเป็น72หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ a ขนาดของเวกเตอร์ a กำลังสองก็คือแบบนี้ปึ๊บแล้วก็กำลังสองแล้วก็ใส่เข้าไปขนาดของเวกเตอร์ a เวกเตอร์ a ก็คือ-5กำลังสองบวกกับ12กำลังสองแบบนี้แล้วก็ทั้งหมดคูณกับเวกเตอร์ a แปลว่าก็จะได้เป็นมาคิดเลขกันก่อนข้างหน้าก็จะเป็น-20บวกกับ72ก็จะเป็น52หารด้วยข้างล่างก็จะเป็นรูทเจอกำลังสองรูทหายเนาะ-5กำลังสองเป็น25บวกกับ12กำลังสองเป็น144แล้วก็คูณกับเวกเตอร์ a ที่เปลี่ยนรูปเวกเตอร์ a ก็จะเป็น 5i บวก 12j แบบนี้พอได้ปุ๊บเราก็จัดการคิดเลขให้เรียบร้อยแล้วเราก็คูณมันเข้าไปก็จะได้เป็น52ส่วน169เนาะคูณกับ-5i บวก 12j อันนี้ก็หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาช่วย-5คูณกับ52เป็น-260หาร169i บวกกับ12คูณ52เป็น624หาร169j แบบนี้หรือเขียนอีกรูปก็ได้จะเป็น-260หาร169กับ624หาร169แบบนี้ไม่ยากวิธีทำส่วนใหญ่เหมือนกันถ้ามันมี3พจน์ก็คือ i j k เรามาดูกันเลยดีกว่ายกตัวอย่างให้ดูอีกข้อหนึ่งเอาแบบ3พจน์บ้างให้ a เวกเตอร์ a เป็น3i -3j บวก k ให้เวกเตอร์ b เป็น2i บวก 4j ลบ k แบบนี้อุ้ยปากกาตก
ไม่นะ Apple Pencil แย่แล้ว โอเคจะพังไหมนะปากกาโอเคยังเขียนได้อยู่ปลอดภัยโอเคมาเรามาดูกันทำเหมือนเดิมเลยโอ้เมื่อกี้เราลืมหาขนาดนี่เนาะเอามาหาขนาดกันก่อนหาขนาดก็ตามสูตรเลยถูกไหมก็เป็น b.a absolute a มันก็คือตัวไหนมันคือข้างล่างไหมแต่ไม่มี absolute เนาะเอ้ยพูดไม่มีกำลังสองเนาะแต่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมจริงๆเราจะหาจากตัวสำเร็จรูปที่เราหามาแล้วก็ได้ก็คือเอามาใส่รูทกำลังสองบวกกันก็ได้ไม่ต่างกันก็จะเป็นขนาดของเวกเตอร์โปรเจกต์ b ลงบน a จะเป็น b.a หารด้วยขนาดของ a ก็หาออกมา b.a เมื่อกี้เราได้นะว่าเป็น52ข้างบน absolute a ล่ะก็จะเป็นรูทลบ5กำลัง2บวก12กำลัง2ก็จะเป็น169เนาะ52ส่วนรูท169มันก็คือ13ก็เป็น52ส่วน13ก็จะได้เป็น4ขนาด4หน่วยแล้วถ้าเรารู้ขนาดเราหาอะไรได้อีกเราหามุมได้ไหมหาได้ถูกไหมก็ตามสูตรเลยเขาบอกว่านี่ขนาดเราได้4เนาะเรามีแล้วก็หาขนาดของเวกเตอร์ b ได้ก็มาหาเพราะว่า cos เซตาเท่ากับขนาดของโปรเจกต์ก็เป็นขนาดของโปรเจกต์ b ลงบน a หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ b เมื่อกี้จะได้เนาะข้างบนเป็น4ขนาดของเวกเตอร์ b ล่ะแล้วก็มารูท4กับ6เนาะก็เป็น4กำลัง2บวกกับ6กำลัง2ก็จะเป็น4หารด้วยรูท4 16 6กำลัง2เป็น36ก็เป็น4หารรูท52แบบนี้แปลว่าเซต้าของเราก็จะเป็น arc cos 4ส่วนรูท52องศาก็คือคิดเลขเอานะครับโอเคกลับมาดูโจทย์ข้อนี้ของเราใครจดไม่ทันหยุดคลิปแล้วก็จดตามเอานะครับโอเคข้อนี้มันเป็น3ตัวแปรถูกไหมมี i j k แล้วเป็น3มิติก็เหมือนเดิมไม่ต่างจากเดิมเลยหาโปรเจกต์ b ลงบน a ก็จะเป็น a.b เหมือนเดิมเนาะ a.b ก็คือเอาแต่ละพจน์มาตัวเลขแต่ละพจน์มาคูณกันเหมือนเดิมก็จะเป็น3คูณ2อันนี้ก็จะได้6เห็นไหมอันนี้คูณนี้ได้6เนาะ-3คูณกับบวก4ก็จะเป็น-12บวก 1k คูณ-1k ก็เป็น-1หารด้วยรูทกำลัง2แบบนี้ของอะไรของเวกเตอร์ a ถูกไหมเวกเตอร์ a ก็เป็น3กำลัง2บวกกับ-3กำลัง2บวกกับ1กำลัง2คูณกับเวกเตอร์ a ก็จะได้เป็นอะไรข้างบน6-12ก็จะเป็น-6-1เป็น-7หารด้วยข้างล่างนี่รูทเจอกันมา2ก็รูทหายก็คิดแค่ตัวเลขด้านล่างได้เลย3กับ2เป็น9-3กับ2ก็ได้9บวกกับ1แบบนี้คูณกับเวกเตอร์ a ก็คือ 3i -3j บวก k แบบนี้
ก็เป็น-7 ส่วน 19พี่ขอเช็คเทคโนโลยีแบบนี้ก็คูณตัวเลขเข้าไปข้างในก็เป็น-21i ส่วน 19บวก21j ส่วน 19-7k ส่วน 19เรียบร้อยอันนี้หาขนาดหายังไงก็หาเหมือนเดิมเลยขนาดปึ๊บมาแล้วเสร็จปุ๊บก็ b.a ถูกไหมเมื่อกี้เราคิดแล้วเนาะ b.a ได้-7 absolute a ล่ะเราได้เป็นเท่าไหร่ข้างในมัน19เนาะก็ใส่รูทเข้าไปรูท19แค่นี้เนาะถูกไหมเนี่ยเราได้แล้วขนาดถูกไหมสั้นนิดเดียวเองอยากหามุมก็ทำเหมือนเดิมก็จะเป็น cos เซต้าเท่ากับโปรเจกต์ b ได้เป็น-7 ส่วนรูท19หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ b ยังไม่ได้หาเลยเนาะก็หามารูท2^2เป็น4บวก4^2เป็น16บวก-1^2เป็น1แบบนี้ก็จะได้เป็น-7หารด้วยรูท19ทั้งหมดหารด้วยรูท4บวก16เป็น20 20บวก1เป็น21ก็จะเป็น-7หารด้วยรูท19คูณ21แบบนี้แล้วนี้น้องก็กดคลิกเลขเอาได้เลยแล้วก็หาเป็นเซต้าเท่ากับ arc cos -7หารรูท19คูณ21แบบนี้ก็ได้โอเคเนาะโอเคอันนี้ไม่ยากเรามาเข้าสู่ส่วนต่อไปโอเคอันนี้จบไปแล้วนะ3 เรื่องต่อไปจะเป็นสมการระนาบแล้วเรามาดูสมการระนาบสมมุติเขาให้เส้นตรงมา2 เส้นพี่กำหนดให้เป็นเดี๋ยวนี้ก่อนระนาบเขาให้เส้นตรงมา2 เส้นพี่ให้เป็น L1 กับ L2 L1 เนี่ยเขาให้มาเป็นสมการ x เท่ากับตัวแปรอะไรดี x 0บวก as ต่อไปก็เป็น y เท่ากับ y 0บวก bs เป็น a1 ด้วย a1 b1 แล้วก็เป็น z เท่ากับ z 0บวก c1s L2 เหมือนกันเลย x เท่ากับ x 0เป็น x 0คนละตัวกันนะครับข้างบนก็ตัวหนึ่งข้างล่างก็ตัวหนึ่งของใครของมันแยกกัน 2s y เท่ากับ y 0บวก b 2s z เท่ากับ z 0บวก c 2s แบบนี้แยกกันนะของใครของมันโอเคตอนนี้เรามีแล้ว2 เส้นถ้าโจทย์เขาต้องการว่ามันขนานกันมันตัดกันหรือมันตั้งฉากกันเราจะดูยังไงวิธีดูถ้ามันตั้งฉากกันนะแปลว่าอะไรแปลว่า L1 ดอทกับ L2 จะต้องได้เป็น0ก็คือมันตั้งฉากกันอันนี้ตั้งฉากกัน
เคนะ แล้วถ้ามันขนานกันล่ะ ถ้ามันขนานกันต้องทำยังไง ก็เป็น L1 ขนานกับพูดผิดสิถ้า L1 ขนานกับ L2 ให้เรามาดูคล้ายๆดอทแต่ว่ามันจะไม่ใช่ละมันก็จะเป็น A1 หาร A2 มันจะต้องเท่ากับ B1 หาร B2 เท่ากับ C1 หาร C2 แบบเนี้ยอันนี้คือขนานกันโอเคเนาะน่าจะตามทันอยู่แล้วอันเนี้ยคงดูได้คำถามคือแล้ว L เนี่ย L1 L2 เนี่ยทำยังไงเรามีทั้ง3สมการถูกไหมตอนหนึ่งเส้นตรงเราก็ต้องมาแปลงมันกลับไปเป็นสมการที่เรารู้จักรู้จักค่าหน้าค่าตามันดีก็คือในรูปของวงเล็บสามเหลี่ยมแบบนี้ L1 ของเราจะเป็น A1 B1 C1 ตัวนี้ก็จะเป็น L2 เท่ากับ A2 ลายมือฉัน B2 C2 แบบนี้ทีนี้เราก็น้องๆก็สามารถรู้แล้วว่าเราจะเอามาถกกันยังไงโอเคเนาะโอเคสมการที่พี่เขียนให้น้องเห็นอยู่ตรงนี้ไอ้ตัวนี้รูปแบบนี้นะ เราเรียกว่าสมการตัวแปรเสริมส่วนอีกรูปแบบที่น้องจะเจอได้ก็คือเอาสมการอีกตัวแปรเสริมเนี้ยมาเปลี่ยนรูปแบบพี่เอามายกตัวอย่าง L1 ก็จะกลายเป็น x ลบ a 1หารด้วย ไม่ใช่สิ a ต้องอยู่ข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นเลขด้านหน้าก็คือ x 0อันนี้ก็จะเป็น y ลบ y 0หารด้วย b 1เท่ากับ z ลบ z 0หาร c 1แบบนี้อันนี้คือสมการระนาบของจุดโอเคไหมมันเท่ากันหมดเลยถูกไหมมันคล้ายๆกับตัวนี้เลยเนาะคล้ายๆเนาะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือเงื่อนไขของขนานกัน L1 ขนาน L2 แบบนี้ตัวนี้เราก็ได้เห็นว่า A1 B1 C1 เนี่ยมันเห็นชัดๆเลยเนาะว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็สามารถแปลงกลับขึ้นไปได้เพราะว่าตัวเนี้ยจริงๆมันคือเท่ากับตัว S ที่เราสมมุติขึ้นมามันคือตัวนี้นี่ตัวนี้โอเคเนาะแล้วถ้าเราคิดไปเรื่อยๆสมมติเราทำโจทย์แล้วสมมติมี2ตัวเนี้ยคู่เนี้ยเท่ากันแต่เซตเนี่ยไม่เท่ากับเพื่อนแปลว่าอะไรแปลว่าแกน x แกน y เนี่ยมันขนานกันแต่ถ้าเซตไม่เท่าถ้ามันไม่เท่าปุ๊บแปลว่าตัวนี้แหละที่ว่าแกนเนี้ยมันจะตัดกันที่แกนนี้โอเคเนาะอ่ะลองมาทำโจทย์กันดูสมมุติให้ L1 เป็น x เท่ากับ3บวก 2s y เท่ากับ4ลบ s z เท่ากับ1บวก 3s L2 เป็น x เท่ากับ1บวก 4s y เท่ากับ
3 ลบ 2s z เท่ากับ 4 บวก 5s 5s โอเคคำถามคือ2เส้นเนี้ยมันยังไงกันอยู่ขนานกันตั้งฉากกันตัดกันเรามาดูเราก็แปลงมาอยู่ในรูปที่เราเข้าใจก่อนก็คือ L1 ก็จะเป็น2 ลบ 1 แล้วก็ 3 ส่วน L2 ก็จะเป็น4 ลบ 2 5 แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาดูตามเงื่อนไขเลยอยู่ที่ว่าเราทำอะไรก่อนเดี๋ยวพี่ลองเช็คก่อนว่ามันขนานกันหรือเปล่าเนาะคือเราได้เห็นไงว่าแบบมันขนานกันทุกแกนเลยไหมหรือว่าแบบไม่ขนานกันเลยสักแกนโอเคเราลองมาทำดูก็เช็ค L1 ขนานกับ L2 ก็แปลว่าเอา A1 มาหาร A2 เนาะก็คือ2 ส่วน 4กับเท่ากับลบ 1 ส่วนลบ 2เท่ากับ3 ส่วน 5 2 หาร 4 เป็น 1 ส่วน 2ลบ 1 หารลบ 2 ก็เป็น 1 ส่วน 2แต่ตัวเนี้ยไม่เท่าถูกไหมมันไม่เท่า3 ส่วน 5เนี่ยแปลว่า x กับ y เนี่ยขนานกันละแปลว่า z ไม่ขนานถ้า z ไม่ขนานเราทำยังไงแล้วถ้าเขาต้องถามแน่ๆถ้ามันไม่ขนานกันมันต้องตัดกันที่จุดไหนไอ้ x กับ y เนี่ยมันได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะมันขนานกันเรามาดูที่ z เราจะกลับมาใช้สมการตัวนี้ถ้ามันตัดกันที่ z ให้เราเอาสมการมาหาแล้วก็เอามาดู z ของเราก็จะเป็น z เท่ากับ1 บวก 3s กับ z เท่ากับ4 บวก 5s ถ้าอยากหาว่ามันตัดกันที่ z เท่ากับเท่าไหร่ เราก็แค่หา z จากสมการ2 อันเอามาแก้รวมกันก็แก้สมการปกติเลยนะ ก็จะเป็นจับเท่ากัน2 อัน1 บวก 3s เท่ากับ4 บวก 5s 3 เท่ากับ 2s s พี่จะเท่ากับลบ 3 ส่วน 2พี่ก็ลบ 3 ส่วน 2เนี่ยกลับไปแทนในสมการเอาสักอันพี่แทนในนี้แล้วกันก็เป็น z เท่ากับ1 ลบ 9 ส่วน 2ก็จะเป็นตัดกันที่ z เท่ากับลบ 7 ส่วน 2แบบนี้อันนี้คือจุดที่ z ตัดกันทั้ง2 เส้นเนี้ยเพราะว่า2 เส้นเนี้ยมันไม่ขนานกันทั้งหมดแต่มันก็ไม่ได้ตั้งฉากกันมันมีจุดที่มันตัดกันอยู่ก็คือที่จุด z เท่ากับลบ 7 ส่วน 2โอเคเนาะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งโอ้ติดอ่างซะละอีกข้อนะอันนี้อีกข้อเนาะถ้าโจทย์ให้มาเป็น L1 คือ x ส่วน 1 เท่ากับ y ลบ 1 ส่วนลบ 1แล้วก็ z เขาให้เท่ากับมาเลยเนาะถูกไหมลบ 2 ส่วน 3แปลว่าอะไรแปลว่าเขาบังคับให้แล้วว่ามันขนานกันโอเคเนาะแต่จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ก็ต้องรอดูว่ามันจริงไหมเราต้องพิสูจน์ได้เพราะว่าเมื่อกี้เรามีสูตรแล้วเนาะถูกไหมถ้าเรามีสูตรเราก็ต้องพิสูจน์ได้ละตัวนี้ก็จะเป็น x ลบ 2 ส่วน 2 เท่ากับ y ลบ 3 ส่วนลบ 2 z ส่วน 7เรามาอย่างนี้แล้วเรามาดูเราเช็คเหมือนเดิมเลยเนาะว่ามันขนานกันไหมแล้วก็ใช้นี่ตามสูตรเลยถ้ามันมีอยู่ในรูปนี้แปลว่ามันคือด้านล่างเนาะตัว a b c เนี่ยแปลว่า l ตัวนี้มันคือ1 ลบ 1 แล้วก็ 3 l 2ตัวนี้ก็คือ2 ลบ 2 แล้วก็ 7แบบนี้ก็มาเช็คก่อนว่ามันขนานกันไหมก็เช็คเลย
L1 ขนาน L2 1 ส่วน 2 เท่ากับ-1 ส่วน-2 เท่ากับ3 ส่วน 7นี่ชัดๆเลย ตัวนี้ไม่เท่าเนาะเพราะว่าตัดกันที่แกน z เหมือนเดิมเลย เราก็มาหาว่าตัดกันยังไงแกน z แต่หายังไง ตอนนี้เราไม่มีสมการถูกไหม เราไม่มีตัว s ขึ้นมา จริงๆ ตัวนี้มันก็คือตัว s แหละ เท่ากับ s เราก็จับไอ้ตัวเนี้ยเท่ากันได้เลย ก็คือ z ลบ2 ส่วน 3 เท่ากับ z ส่วน 7 แบบนี้ แล้วเราก็แก้สมการออกมา ก็จะเป็น 7z ลบ14 เท่ากับ 3z ก็จะเป็น z เท่ากับ14 ส่วน 4 ก็คือ7 ส่วน 2 โอ้ เท่าเดิมเลย บังเอิญนะนี่ นี่คือจุดที่ z ตัดกันเหมือนเดิม เนาะ ถ้าอยากหาว่าจุดอื่นมันตัดกันตรงไหน เราก็เอา z ที่เราได้เนี่ยกลับมาแทนในนี้ แล้วเราก็หา x y z ออกมา เพราะมันต้องเท่ากันเนาะ เดี๋ยวพี่หาให้ดู สมมุติที่ L2 แล้วกัน ก็ถ้าเราแทน z กลับเข้ามา z เป็น7 ส่วน 2 เนาะ ก็แปลว่า x ลบ2 ส่วน 2 เท่ากับ y ลบ3 ส่วนลบ2 เท่ากับ7 ส่วน 2 หาร 7 เนาะ 7 ตัด 7 ก็เหลือ1 ส่วน 2 ก็จับไปคู่ x ลบ2 ส่วน 2 เท่ากับ1 ส่วน 2 แล้วก็ y ลบ3 ส่วนลบ2 เท่ากับ1 ส่วน 2 แบบนี้เขาแก้สมการออกมา ตัวนี้ x ก็จะได้เป็น 3 y ก็จะเป็นตัวนี้ตัดกันเนาะ อันนี้เหลือ-1 คูณขึ้นไปก็เหลือ 2 ก็แปลว่ามาตัดกันที่ x y z เท่ากับ 3 2 แล้วก็7 ส่วน 2 แบบนี้ นี่คือจุดที่ตัดกันเลย โอเคเนาะมาถึงตรงนี้น่าจะยังไหวกันอยู่ ใครเหนื่อยก็พักคลิปแล้วก็ไปล้างหน้าล้างตาหาอะไรดื่มอะไรกินก่อนนะครับผม แล้วค่อยกลับมาเรียนต่อได้ โอเค แต่ถ้าเป็นพี่ตอนนี้ก็คงจะไปต่อ ถ้าน้องๆคนไหนเหนื่อยก็พักคลิปก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อ โอเค งั้นพี่ต่อเลย หัวข้อต่อไปวันนี้พี่เจาะเป็นหัวข้อไปเลย เป็นการหาลิมิต กลับมาลิมิตอีกแล้ว การหาลิมิตของเวกเตอร์ การหาลิมิตมันเหมือนปกติเลย ก็คือปกติเราหาลิมิตเราทำยังไง แล้วก็แทนค่าเข้าไปใช่ไหม อันนี้ทำเหมือนเดิมเลย เหมือนที่เราทำปกติตอนเราทำแคลคูลัส1เนาะ ก็ลิมิตปกติ พี่ยกตัวอย่างก่อน พี่ให้ลิมิตที่ไปเข้าสู่1ของ t กำลัง2ลบ1หารด้วย t ลบ1ของ i บวกกับรูท t บวก8 j บวก sin pi t ln t k แบบนี้ แล้วก็ลองแทนค่า ตัวแรกมันได้เป็น0 ส่วน 0 เนาะ ตัวที่ 2 อันนี้ได้เป็นรูท9 ตัวนี้ก็ได้เป็น0 ส่วน 0 แทนค่าพี่คิดว่าทุกคนต้องได้แล้วเนาะก็คลิกเลขได้นะครับอันนี้ โอเค เป็นศูนย์ปุ๊บทำยังไง ตัวเลขเนี่ยมันจัดรูปได้ เราก็จัดออกมา จากตัวนี้ก็จะเป็น t ลบ1คูณกับ t บวก1ผลต่างกันกำลังสองเนาะ หารด้วย t ลบ1ก็ตัดกันเหลือเป็น t บวก1ก็จะเป็นลิมิต t เข้าสู่1
ของ t บวก1 i บวกกับรูท t บวก8 j เรามาดูตัวสุดท้ายก่อน sin พาย t ส่วนด้วย ln t มันได้0 ส่วน 0เนาะฉะนั้นโลปิตานได้ แล้วก็มาทำคุณโลปิตานก็จะเป็น d ส่วน dt ดิฟบนดิฟล่างเนาะ sin พาย t หารด้วย d ส่วน dt ln t ก็ออกมาก็จะเป็นดิฟไซน์ได้ cos พาย t หารด้วย1 ส่วน t ก็จะเป็น t cos พาย t ละดิฟออกมาแทน1เข้าไปเช็คซิได้1 cos พายได้-1ก็เป็น-1ไม่ติดละเพราะว่าใช้ได้ก็แปลว่าจะได้เป็น t cos พาย t โอเคแบบนี้ก็แทนค่าเข้าไปเลยลิมิตเนาะก็จะได้เป็น 2i บวกรูท9ก็คือ 3j เมื่อกี้เราคิดแล้วเนาะว่าตรงนี้ได้พจน์สุดท้ายได้-1ก็จะเป็น-k เฉยๆเลยก็คือ-1k ได้แล้วลิมิตของสมการนี้เดี๋ยวพี่ทิ้งโจทย์ไปให้ข้อหนึ่งไปทำเป็นกันบ้านทำเหมือนเดิมเลยนะครับมันแค่แทนค่าถ้าสมมุติเราแทนแล้วไม่ได้0 ส่วน 0หรือตี้ส่วนตี้เราก็แค่ไม่ทำโลปิตานก็ลองจับรูปดูโอเคเนาะลิมิต t เข้าสู่0ของ e ลบ 3t i บวก t กำลัง2ส่วน sin กำลัง2 t j บวก cos 2t คูณกับ k แบบนี้แล้วก็วงเล็บปิดโอเคอันนี้เป็นการบ้านนะครับผมโอเคเรามาดูหัวข้อต่อไปกันเรามาดูการดิฟบ้างหลังจากขั้นตอนเนี้ยหลังจากเรื่องนี้นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะเปลี่ยนเราจะไม่ใช้เวกเตอร์ u พวกนั้นละเราจะมามองในรูปใหม่กันพี่จะกำหนดเป็นฟังก์ชันของเวกเตอร์ขึ้นมาเธอน้องไม่ทราบนะตั้งแต่ตรงนี้นะครับเราเข้าสู่เวกเตอร์แคลคูลัสแล้วนะครับผมนะครับอันนี้จบแล้วนะอันนี้เวกเตอร์พื้นฐานเนาะอันนี้ตรงนี้คือเริ่มเวกเตอร์แคลคูลัสแล้วสะกดยังไงอะ US แน่เลยไม่เป็นไรโอเคเอาว่ามันคือแคลคูลัสโอเคเมื่อกี้เรามีลิมิตแล้วเนาะนี่ตรงนี้เราทำลิมิตต่อไปก็ทำดิฟนะเราจะใช้เวกเตอร์ r นะฟังก์ชันเวกเตอร์ฟังก์ชัน r แบบนี้สัมพันธ์กับเวลารูปทั่วไปเหมือนกันเลยเหมือนกับข้างบนเมื่อกี้เลยเนาะแต่ว่าพอเราใช้เป็น t ปุ๊บเราจะเปลี่ยนมันจะเป็นตัวแปร t ทั้งหมดก็คือรูปทั่วไปของมันก็จะคือเดี๋ยวกลับมาเป็น r x ก่อนให้รูปที่เราเข้าใจ r x ก็เป็น f x i บวก g x j บวก h x k แบบนี้เป็นฟังก์ชันอยู่ที่ว่ามันจะเป็นฟังก์ชันอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ก็เราใช้เป็นฟังก์ชันของเวลาก็คือตัวแปร t นะครับแต่ว่าถ้าเป็น i ก็ส่วนใหญ่ก็คือระยะทางตัว r จะว่าเปรียบเสมือนถ้าในฟิสิกส์ก็ระยะทางรัศมีอะไรพวกนี้โอเคเนาะการกระจัดก็จะเป็นตัว s เดี๋ยวค่อยๆไปกันเรามาเริ่มจากการดิฟก่อนการดิฟเนี่ยก็คือ
diff x แบบนี้พี่ขอเปลี่ยนจาก x เป็นตัวแปร t เลยนะพี่ขอลบข้างบน และเป็นตัวแปร t ให้หมดนะเพราะโจทย์เตรียมมาก็เป็นตัว t หมดแล้วนะเดี๋ยวพี่งงเองตัว t โอเคdiff t แบบนี้ มันคืออะไร มันก็คือ d ส่วน dt แบบนี้ แล้วก็เอาข้างบนเนี่ยมาใส่ ft บวก gt j บวก ht k แบบนี้ มันคือการดิฟปกติเลย แล้วมันบวกกันอยู่ แล้วก็สามารถกระจายดิฟไปดิฟทีละตัวได้ มันก็คือ f diff t แบบนี้ i บวก g diff t j บวก h diff t k แบบนี้ได้โอเคเนาะซึ่งแบบนี้มันดูเยอะเนาะแล้วก็สามารถเนี่ยไอ้ตรง rt ข้างบนเนี่ยเราสามารถเขียนแบบวงเล็บได้ก็คือ ft วงเล็บสามเหลี่ยมเนาะ gt แล้วก็ ht แบบนี้ได้โอเคเราลองมาดิฟกันดูหวังว่าทุกคนคงยังไม่ลืมดิฟเนาะดิฟเวกเตอร์ให้โจทย์เป็นรูท t ลบ3แล้วก็1หาร t กำลัง2แบบนี้ r diff t อันนี้คือ rt เนาะแล้วก็ดิฟ rt ออกมา ก็คือดิฟทีละตัวเลยก็คือ d ส่วน dt ของรูท t ลบ2แล้วก็ d ส่วน dt ของ3 d ส่วน dt ของ1หาร t กำลัง2แบบนี้ดิฟ t ลบ2ได้เป็นอะไรอันนี้น้องๆไปดิฟกันเอาเองนะครับ จะได้เป็น1ส่วน2รูท t ลบ2ดิฟ3ได้0เนาะตัวนี้ก็จะได้เป็นลบ2ส่วน t กำลัง3มันคือการดิฟปกติเลย ไม่มีอะไรต่างจากเดิม โอเคเนาะมันแค่ดิฟทีละตัวนะพอเจอเป็นเวกเตอร์น้องๆอย่าไปกลัวมันแค่เปลี่ยนวงเล็บอะข้างนอกครอบวงเล็บสามเหลี่ยมเข้าไป ที่เหลือเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรต่างโอเคเนาะเรื่องดิฟพี่ว่าทุกคนได้ละได้อยู่แล้วล่ะมันมีแค่นี้เลยนั้นพี่จะให้เป็นการบ้านเลยสัก2 ข้อเนาะฝึกดิฟ rt เท่ากับ t กำลัง2 i บวก cos t กำลัง2 j บวก sin กำลัง2 t k โอเคอันนี้ข้อ1อันนี้ข้อ2ข้อ2เป็น rt เท่ากับ1ส่วน1บวก t i บวก t ส่วน1บวก t j บวก t กำลัง2ส่วน1บวก t k โอเคสัก2 ข้อเราทำดิฟแล้วเสร็จแล้วเนี่ยดิฟต่อไปอินทิเกรตก็เหมือนเดิมอินทิเกรตปกติเอาให้อยู่คู่กันเลยอินทิเกรตถ้าให้อินทิเกรตมาอินทิเกรต rt ปกติ dt แบบนี้เราก็ทำเหมือนอินทิเกรตปกติทำแต่ตัวถ้าเขามีขอบเขตมาให้ เราก็อินทิเกรตให้เสร็จแล้วเราก็ใส่ขอบเขตไปโจทย์เลยดีกว่าเนาะมันไม่ยาก
สมมุติพี่ให้อินทิเกรต2 ถึง 0ของ ti ลบ t กำลัง 3j บวก 3t กำลัง 5k dt แบบนี้อินทิเกรตสามารถแจกการบวกการลบได้เราก็แค่อินทิเกรตทีละตัวโอเคเนาะก็แปลว่าตัวแรกก็จะเป็นอินทิเกรตก่อนแล้วค่อยใส่ขอบเขตเนาะปึ๊บอินทิเกรต t เฉยๆก็จะได้เป็น t กำลัง 2 ส่วน 2อย่าลืมใส่ตัว i ต่อไปอินทิเกรตลบ t กำลัง 3ก็จะเป็นลบก็ใส่ไว้ก่อน t กำลัง 3อินทิเกรตก็จะได้เป็น t กำลัง 4 ส่วน 4ต่อไปก็บวก 3 t กำลัง 5ก็จะเป็น t กำลัง 6 ส่วนด้วย 6อันนี้ตรงนี้ลืมใส่ j อันนี้ก็ k วงเล็บปิดเสร็จปุ๊บก็ใส่ขอบเขตว่าเป็น2ถึง0 ถึง 2เสร็จปุ๊บแล้วก็แทนค่าเข้าไปแทนบนลบล่างเนาะแทน2เข้าไป2กำลัง 2ก็จะเป็น4 4 ส่วน 2ก็จะเป็น 2i แทนเข้าไปแทนที่เป็น2กำลัง 4เป็น16 16หาร4ก็จะเป็น4ก็ j ตัวนี้ตัดกันได้เนาะตัวนี้เหลือ2กำลัง 6 64เนาะ64หาร2เป็น32โอเคเสร็จปุ๊บเราก็มาลบแทน0ถูกไหมแทน0ก็ได้0แน่ๆทุกตัวเป็น0หมดเลยแปลว่าอินทิเกรตเวกเตอร์ของเราก็จะได้เป็น 2i ลบ 4j บวก 32k เสร็จเรียบร้อยอินทิเกรตปกติโอเคใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วโอเคอันนี้คือเบื้องต้นต่อไปการหาความยาวของเส้นโค้งความยาวของเส้นโค้งหายังไงเราต้องมาดูก่อนก่อนขึ้นตรงนั้นดูกันนะโอเคเรามาขึ้นเลยดีกว่าความยาวของเส้นโค้งอย่างที่พี่บอกไปตอนแรกตัว r เนี่ยมันเปรียบเสมือนระยะทางถูกไหมถ้าพี่ให้ r คือระยะทางแล้วถ้าพี่ดิฟระยะทางพี่ก็จะได้ความเร็วถูกไหมก็คือ vt ถามว่าเอาพี่มันเกี่ยวอะไร ตอนนี้เราจะมาสนใจในเรื่องการเปลี่ยนแปลงก็คือเราจะเอาดิฟเข้ามาผสมแล้วแล้วพอมันเป็นความยาวของเส้นโค้งถ้าสมมติมีระยะที่มันเปลี่ยนไปต่อเส้นโค้งเนี่ยเส้นโค้งปกติระยะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกไหมมันกลายเป็นความเร็วแต่พี่ต้องการรู้ว่ามันเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่ถ้าพี่ดิฟแล้วพี่อินดิเกตกลับมันจะกลับไปตัวเดิมถูกไหมถ้าสมมติพี่อินดิเกต v พี่ก็จะได้ระยะทางเหมือนเดิมถูกไหมก็คือตัว r แล้วก็บวกด้วย4แต่ถ้าระยะทางของพี่เนี่ยเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นโค้งล่ะพี่ก็ไม่สามารถหาตรงๆได้ถูกไหมแต่อินดิเกตพี่ทำได้อินดิเกตพี่ของพี่มันคือการหาแบบเส้นโค้งถูกไหมฉะนั้นนี่คือการหาความยาวซึ่งปกติถ้าระยะทางของเราเนี่ยมันเป็นเส้นตรงมันก็มีปัญหาถ้าเขาให้ตัวเลขเรามาเลยแต่พอเป็นเส้นโค้งปุ๊บเราต้องหาว่าเส้นโค้งเนี่ยมันยาวเท่าไหร่โอเคเนาะแปลว่ามันคือการดิฟแล้วก็อินทิเกรตกลับก็คือสูตรของมันจะออกมาหน้าตาเป็นนี่คือความยาวเส้นโค้งนะอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b ของขนาดของ vt
หรือก็คือเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูอีกที dt แบบนี้ หรือตัวนี้มันก็คือที่เหลือเหมือนเดิมเนาะ absolute r diff t แบบนี้ dt อันนี้คือสูตรของเราในการหาความยาวของเส้นโค้ง length of curve โอเคเนาะงั้นเราเริ่มกันเลยเนาะมาดูโจทย์ เอาโจทย์ง่ายๆก่อน พี่ให้ r ข้อหนึ่ง ให้ rt เท่ากับ อันนี้เป็นเวกเตอร์นะครับ อย่าลืมใช้เป็นวงเล็บสามเหลี่ยมเนาะ2t t กำลังสองแล้วก็ t กำลังสามส่วนสามแล้วโจทย์กำหนดให้ว่า t เนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์และน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งแบบนี้แล้วหาความยาวของเส้นโค้งหายังไงเขียนสูตรก่อน L เท่ากับอินทิเกรตจากไหนถึงไหนเขาให้มาแล้วตัวนี้เลย ก็คือจาก0ถึง1เนาะแล้วก็เขียนฟังก์ชันลงไป ฟังก์ชันนี้เขียนยังไงเขาให้มารูปนี้มันไม่มีตัว i ตัว j ตัว k ถูกไหมแต่เราเขียนกลับได้เนาะก็ใส่ให้มันเป็นรูปของตัวบวกกัน ก็คือ 2t i บวกกับ t กำลังสอง j บวกกับ t กำลังสามส่วน3 k แบบนี้ แล้วก็ dt อ่าแต่มันต้องดิฟถูกไหมเรายังไม่ได้ดิฟเลย ก็ d ส่วน dt อ่ะเหมือนพี่จะเขียนกับขั้นตอนไปเลยเอาไหมพี่เขียนกับขั้นตอน พี่ต้องดิฟก่อนสิใช่ไหมr diff t จะเป็นขนาดด้วยเนาะโอเคหา r diff t ก่อน ก็จะเป็น diff 2t ก็ได้เป็น2 diff t กำลังสองก็เป็น 2t diff t กำลังสามส่วน3ก็จะเป็นตบ3ลงมา3ก็ตัด3เนาะเหลือแค่ t กำลังสองแบบนี้ แล้วพี่ต้องหาขนาดของมันถูกไหมก็เป็น absolute rt diff t ก็จะเป็น root 2กำลังสองถูกไหมก็เป็น4บวกกับ 4t กำลังสองบวกกับ t กำลัง4แบบนี้สังเกตว่ามันจัดรูปได้เนาะได้เป็น t กำลังสองบวก2ทั้งหมดกำลังสองเพราะว่าตัวนี้ก็จะได้เป็น t กำลังสองบวก2ละนี่คือขนาดของมันเนาะตัวนี้เป็นบวกแน่ๆอยู่แล้วพี่เลยไม่ได้ใส่ absolute นะครับฉะนั้นเราก็มาแทนในสมการของเราได้เลยก็คือตัว L เท่ากับ0ถึง1เนาะ t กำลังสองบวก2 dt แบบนี้ก็อินทิเกรตให้เรียบร้อยก่อนก็จะเป็น t กำลังสามส่วน3บวกด้วย 2t ไม่ต้องบวก c นะครับเพราะมันเป็นมีขอบเขตก็จะเป็น0ถึง1แบบนี้น้องก็แทนค่าเข้าไปก็จะเป็น1ส่วน3บวกกับ2ลบด้วย0เนาะจะได้เป็น7ส่วน3แบบนี้เลยนี่คือความยาวของเส้นโค้งของเราเนาะไม่ยากเนาะก็คือทำขั้นตอนให้เรียงขั้นตอนให้ดีก่อนก็คือ diff r เสร็จปุ๊บหาขนาดแล้วค่อยไปแทนในสูตรของเราก็คือตัวนี้โอเคเนาะโอเคตอนนี้เรามีความยาวของเส้นโค้งแล้วโอเคต่อไปมันจะอะไรที่ยาวขึ้นเล็กน้อยต่อไปการหาความโค้งความโค้งเราต้องมาดูก่อนว่า
เรามาดูสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ก่อน ก็คือ tangent unit vector ก็คือเวกเตอร์1หน่วยในเส้นสัมพัทธ์คือเวกเตอร์ผู้ผิดเอาใหม่ผู้ผิดเวกเตอร์เส้นสัมพัทธ์ที่มีขนาด1หน่วยนะโอเคก็คือสมมุติเรามีวงกลมอยู่อย่างเงี้ยไม่กลมเลยไข่เลยนะโอเคดีขึ้นสมมติเรามีวงกลมอยู่อย่างเงี้ยสัมพัทธ์ไปถึงอะไรนี่คือสัมพัทธ์มันจะมีจุดเดียวเท่านั้นที่มันแตะกันแค่จุดเดียวเท่านั้นมันจะไม่แตะกันแบบว่าทาบลงไปมันจะแค่สัมผัสกันอยู่จุดเดียวอันนี้คือ tangent เนาะแต่พอมันเป็นเวกเตอร์ปุ๊บมันก็มีทิศทางแต่ในรูปที่นี้ที่พี่เขียนก็คือ tangent unit vector มันแปลว่ามันมีขนาดแค่1หน่วยก่อนที่เราจะมาดู tangent unit vector เราต้องมาดูก่อนคำว่า unit vector unit vector unit vector คืออะไรมันคือเวกเตอร์ขนาด1หน่วยเวกเตอร์ขนาด1หน่วยหายังไงสมมุติพี่มีเวกเตอร์3หน่วยu เท่ากับ3หน่วยพี่ต้องการขนาด1หน่วยของมันพี่ก็แค่หาร3ถูกไหมหารขนาดของมันพี่ก็ได้เป็น1หน่วยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือขนาดของข้างบนถูกไหมแล้วอันนี้มันยังอยู่รูปสเกลาร์เนาะอ่ะแล้วถ้าพี่บอกว่าพี่ต้องการเวกเตอร์ที่เป็นเวกเตอร์ไม่ใช่สเกลาร์ขนาด1หน่วยล่ะเป็นยูนิตเวกเตอร์ที่สมมติพี่มีบอกว่า u เนี่ยไปทางซ้าย3หน่วยแต่พี่ต้องการขนาด1หน่วยถูกไหมมันจะกลายเป็นตัว u ที่เป็นใส่หมวกพี่ก็แค่เอาขนาดมาหารถูกไหมก็คือ3เหมือนเดิมแปลว่าพี่ก็ได้ว่าไปทางซ้าย1หน่วยเห็นไหมว่าทิศยังเหมือนเดิมแค่ขนาดกลายมาเป็น1แล้วในทางปฏิบัติเราทำยังไงในการแก้โจทย์ของเราสมมติเรามีสมการออกมา rt เหมือนเดิมคือ ft gt แล้วก็ ht แบบนี้เราจะหาขนาดมันยังไงอย่างที่พี่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือการหาขนาดก็แค่ใส่รูทกำลัง2ถูกไหมก็คือ ft กำลัง2บวก gt กำลัง2บวก ht กำลัง2แบบนี้อันนี้คือขนาดของมันแล้วพี่ต้องการขนาด1หน่วยขนาด1หน่วยนะแปลว่าพี่ก็แค่เอามาหารตัวมันเองแปลว่าขนาดเวกเตอร์ขนาด1หน่วยก็จะเป็น r t หารด้วย absolute rt แบบนี้ขนาดพี่ใส่2เส้นเนาะแบบนี้อันนี้คือเวกเตอร์1หน่วยโอเคเนาะโอเคทีนี้เราจะมารู้จักน้องๆรู้จักเวกเตอร์1หน่วยแล้วเรามาดู tangent unit vector ก็คือตัว t ถ้าเป็น unit vector ถูกไหมมันคือขนาดมันคือหมวกแบบนี้สูตรของมันคือความเร็วหารด้วยขนาดของความเร็วมันคือความเร็วในเส้นสัมพัทธ์โอเคเนาะ
มันมาจากตัวนี้ นี่คือที่มาของมันนะครับดิฟระยะทางของมันตัวนี้มันคือการดิฟระยะทางของมันโดยที่มีทิศกับไม่มีทิศโดยตัวนี้จะเป็น S แบบนี้ซึ่งมันก็คือ dr ส่วน dt ตัวนี้หารด้วย ds ส่วน dt ไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวเวกเตอร์ที่มีทั้งขนาดบวกกับทิศตัวเนี้ยมีแค่ขนาดอย่างเดียวแต่ว่า r กับ s เนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับโอเคเนาะอันนี้คือ tangent unit vector ต่อไปตัว n ตัวนี้สักครู่นะครับโอ้ยจามไม่หยุดเลยunit normal vector ตัวนี้มันคือมันขนาด1 หน่วยเหมือนกันเนาะถูกไหมตัวเนี้ยตัว t ของเราเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยมันตั้งฉากกับดิฟของตัวมันเองนะพอเราดิฟปุ๊บมันก็คือตั้งฉากของมันละเราดิฟเทียบเวลาเนาะเพราะว่าฟังก์ชันของเราเป็นตัว t เสมอและไอ้ตัวเนี้ยดิฟ t ของเราเนี่ยมันเท่ากับอะไรล่ะเรื่องเหยียบลงมาอีก t ไม่พอไปลบตัว n ทิ้งไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเขียนตัวนี้ของมันเมื่อกี้มันคือตัวนี้ถูกไหมมันคือความเร็วถูกไหมเราเอามาดิฟ vt หาด้วยขนาดของ v ถูกไหม dt ไอ vt เนี่ยมันคือไอขนาดของมันเนี่ยตัวเนี้ยมันคือตัวเลขกันไหมมันคือขนาดเป็นเสมือนค่าคงที่แปลว่าเราดึงมาข้างหน้าดิฟได้ก็ดึงมาข้างหน้าดิฟแปลว่ามันคือ1 ส่วนvt แปลว่าเราก็เหลือแค่ดิฟ v เฉยๆตัวนี้ไอตัวเนี้ยจริงๆมันก็คือ r diff 2 ครั้งเนาะไอ r diff 1 ครั้งเพราะว่าตัวนี้จริงๆมันก็คือมันก็จะได้กลายเป็น v diff t หารด้วย absolute v เฉยๆก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไปหารด้วยขนาดของความเร็วเนาะซึ่งตัวเนี้ยคือตัว n เวกเตอร์ n ส่วนตัวเนี้ยเวกเตอร์ n ขนาด1 หน่วยแล้วก็ทำเหมือนเดิมเอาขนาดของมันมาหารถ้าพี่เขียนในรูปตัวนี้มันก็คือ diff tangent vector หารด้วยขนาดของมันก็คือหารด้วยขนาดของ diff tangent vector แบบนี้เราก็จัดรูปให้เรียบร้อยพี่จัดรูปให้เลยนะมันจะได้ออกมาเป็น v diff t หารด้วยขนาดของ v diff t น้องลองไปจัดรูปกันดูนะครับค่อนข้างยากอยู่โอเคต่อไปเราจะมารู้สิ่งตัวที่เราต้องใช้กันละก็คือตัวความโค้ง
พี่ไม่แน่ใจมันเรียกตัวแคปป้าหรืออะไรนี่แหละมันคล้ายๆตัวเคอะพี่ก็เขียนไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะเพราะว่ามันคล้ายๆตัวเคอะนะมันตัวอักษรกรีกหรือตัวเคนี่ก็ไม่แน่ใจอ่ะประมาณตัวเคแล้วกันนะบางหนังสือบางเล่มเขาเขียนไอ้ oscillating circle curvature อะไรแบบนี้ความโค้ง curvature ชื่อหลายชื่ออยู่โอเคสูตรของมันก็คือ1ส่วน absolute v คูณด้วยขนาดของ dip unit vector ก็คือ dip tangent ตัวนี้นี่คือขนาดของมันจะรูปมาก็คือมันคือ1ส่วน absolute v เนาะคูณกับตัวนี้เมื่อกี้เราได้แล้วเนาะข้างล่างเอ๊ะได้หรือยังเอ่ยอ้าวนี่ไง dip tangent อยู่ข้างบนมันคือขนาดของมันเนาะแล้วมันคือตัวนี้แล้วก็มาหาขนาดของมันเลยปึ๊บขนาดของ v dip t หารด้วยขนาดของ v t ปึ๊บตัวนี้สังเกตข้างล่างมันคือตัวเดียวกันนะครับเพราะว่ามันก็คือ v dip t หาขนาดของมันหารด้วย v กำลังสอง t ที่เป็นขนาดแบบนี้นี่คือสูตรของเราโอเคมันสูตรค่อนข้างยาวจริงๆมันเยอะกว่านี้ด้วยโอเคอันนี้คือตัวที่เราใช้เป็นหลักแล้วก็จะมีตัว b binomial vector อ่ะตัว b มันคือเกิดจากตัว t cross กับตัว n อ่ะน้องๆเราไปจัดรูปดูนะ มันจะได้ว่าเป็น r dip t เท่ากับ r dip dip t ส่วนด้วยขนาดของมัน เพราะมันเป็น1 หน่วยเนาะก็เป็น r dip t ดอทกับ r dip dip t หรืออีกรูปหนึ่งก็คือตัว v vt ดอทกับ v dip t หารด้วยขนาดของมันนะครับ ก็คือ vt ดอทกับ v dip t หมดให้หมดตึ๊บแบบนี้โอเคสูตรเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ที่เราใช้กันเรามาดูโจทย์กันสักข้อเอาเป็นข้อนี้แล้วกันกำหนด rt เท่ากับ t กำลังสองรัน t t รัน t ที่จุด100เขาต้องข้อนี้พี่ให้หาเป็น curvature ก็คือตัว k เมื่อกี้แหละหาความโค้งตัว k โอเคสูตรความโค้งของเราก็คือ k ตัวสุดท้ายเลยเนาะนี่พี่ใช้ตัวที่สำเร็จรูปเลย ก็คือ v dip กับ v ธรรมดาเนาะแปลว่าเราต้องหา v ให้ได้ก่อนv ก็คือ r dip เนาะ r dip t ก็จะได้เป็น2 ที่ dip lon ก็คือ1ส่วน t dip ผลคูณอันนี้ก็จะเป็น
หน้าก็คือตัว t ดิฟหลังก็เป็น t ส่วน t ก็คือ1บวกหลังดิฟหน้าได้1ก็คือเหลือลอน t ปึ๊บอันนี้คือ vt แล้ว v ดิฟ t ล่ะ v ดิฟ t เท่ากับกระดิฟไปอันนี้ได้2ดิฟ1ส่วน t ก็คือดิฟ t กำลังลบ1เนาะมันก็ได้เป็นลบ1ส่วน t กำลัง2ตัวนี้ดิฟปุ๊บก็ได้1ส่วน t เนาะดิฟ1ได้0ดิฟลอน t ได้1ส่วน t เสร็จปุ๊บแล้วก็มาแทนในสูตรได้เลยแค่หาขนาดมาบวกกันเนาะโอเคเท่ากับขนาดของ v ดิฟ t หารด้วยขนาดของ v กำลัง2 t เรามาหาขนาดของมันก็คือv diff ถูกไหม v หาขนาดของ v diff ก็คือ2กำลัง2บวกลบ1ส่วน t กำลัง2บวก1ส่วน t กำลัง2แบบนี้ หารด้วย v กำลัง2ถูกไหมเพราะว่ามันคือข้างบนเนี่ยกำลัง2เรามาหาขนาดของมัน แล้วเราก็มันกำลัง2ให้มัน แบบนี้ ก็ตัวนี้มันก็คือ2 t กำลัง2บวก1ส่วน t กำลัง2บวก1บวกลอน t กำลัง2โอ้เล็กไปนิดนึงใครมองไม่เห็นพยายามฟังที่พี่พูดเอานะครับโอเคแบบนี้แล้วก็หาออกมาข้างบนก็จะเป็นรูท4บวก1ส่วน t กำลัง4บวก1ส่วน t กำลัง2หารด้วยตัวนี้ก็จะเป็นรูทหารเนาะก็จะเหลือแค่4 t กำลัง2บวก1ส่วน t กำลัง2บวกตัวนี้ก็เป็นผลกำลังสมบูรณ์ก็เป็น1บวก2ลอน t บวกลอนกำลัง2 t อันนี้คือความโค้งของเราโอเคมาถึงตัวนี้ได้เนาะทุกคนคงทันละโอเคไปกันต่อต่อไปสุดท้ายละการหาความเร็วความเร่งนะคล้ายๆเมื่อกี้เลยเนาะตัว r เนี่ยก็คือระยะทางถ้าเอา r มาดิฟก็จะได้ความเร็วถ้าเอาความเร็วมาดิฟก็จะได้ความเร่ง at สิ่งที่ต้องทำก็คือดิฟแบบปกติได้เลยโอเคเนาะไปโจทย์ดีกว่าอันนี้ไม่ยากละสุดท้ายแล้วเนี่ยสมมติให้ rt เป็น t กำลัง2บวก t t กำลัง2ลบ t แล้วก็ t กำลัง3ค่อยๆหาไปทีละอัน
หาเป็นความเร็ว ก็คือเอามาดิฟเนาะก็ดิฟ2 ทีเป็นดิฟ t กำลัง 2เป็น2 t บวก 1อันนี้ก็จะเป็นดิฟ t กำลัง 2ลบ t ก็จะเป็น2 t ลบ 1ดิฟ t กำลัง 3เป็น3 t กำลัง 2แบบนี้ต่อไปหาความเร่งก็แค่เอามาดิฟอีกรอบหนึ่งก็จะเหลือแค่2อันนี้ก็เป็น2ดิฟ3 t กำลัง 2ก็จะเป็น6 t แบบนี้เนี่ยเสร็จแล้วเราได้แล้วความเร็วและความเร่งของสมการ rt ตัวนี้ฟังก์ชันแล้วถ้าทำเป็นย้อนกลับล่ะถ้าสมมุติพี่ให้เป็น at เท่ากับ2ti บวก sin tj บวก cos 2tk โดยที่ให้เงื่อนไขมาว่า v 0เท่ากับ i แล้วก็ r 0เท่ากับ j แบบนี้เรามีเงื่อนไขสิ่งที่ต้องทำคือการย้อนกลับทำยังไงอินทิเกรตครับผมก็อินทิเกรต at dt ไปอินทิเกรต2t ได้เป็น t กำลัง 2 i บวกอินทิเกรตไซน์ก็ได้ลบคอสเนาะลบคอส t j อินทิเกรตคอสได้เป็นบวกไซน์2t แล้วก็หารด้วย2เนาะแล้วก็คีแบบนี้แล้วก็อย่าลืมบวกที่4ก็เราได้แล้วนี่คือตัว v dt อยากหา c ทำยังไงคือจริงๆตอนนี้เราอินทิเกรตมาทีละตัวถูกไหมเราอินทิเกรตตัวนี้ทีละตัวเลยทีละพจน์แล้วก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรแทรกอยู่บ้าง c ตัวเนี้ยจริงๆมันอาจจะมี ijk ผสมอยู่ก็ได้นะฉะนั้นเราก็ต้องมาลองแทนค่าดูว่าเราจะได้อะไรบ้างเขากำหนดมาให้ว่า v 0เนี่ยเท่ากับ i ถูกไหมเราก็ลองแทนมาเลย v 0ต้องเท่ากับ i เนาะแปลว่าv 0ก็เท่ากับอันนี้0ลบ cos 0ก็เป็น 1j sin 0ก็ได้เป็น0เนาะบวก0บวก4มันต้องเท่ากับ i ถูกไหมแปลว่า c ของพี่จะเป็น i บวก j แบบนี้นี่คือตัวแรกของพี่ c ตัวแรกแปลว่า v ที่พี่จะได้ออกมาก็คือ t กำลัง2ลบ 1i บวก 1i ลบกับ cos t ลบ 1j เนาะเพราะว่าลบกระจายเข้ามาปุ๊บจะได้เป็นบวก 1เนาะมันก็คือบวก 1j ที่เราบวกเพิ่มเข้ามาแล้วก็บวกด้วย sin 2t ส่วน 2k แบบนี้นี่คือสมการ vt ของเราพื้นที่จะหมดต่อไปแล้วถ้าเป็น rt ล่ะก็ทำเหมือนเดิมอินทิเกรตทีละตัวก็อินทิเกรต vt dt เท่ากับอินทิเกรตเลยนะพี่อินทิเกรตในใจนะครับก็จะเป็น t กำลัง3ส่วน3บวก t แล้วก็ i ลบกับตัวนี้อินทิเกรต cos ได้เป็น sin t ลบ t j
บวกกับ integrate sin ก็ได้เป็นลบ cos เนาะ2t ส่วน 2 แต่เรามี 2 อยู่แล้วก็เป็นคูณเข้าไป2คูณ2ก็เป็น 4 แบบนี้ แล้วก็ k แล้วก็อย่าลืมบวกด้วย 4 เราได้แล้ว rt ของเรา เสร็จปุ๊บเขาให้มาว่า r0 เป็นเท่าไหร่เอ่ย r0 เป็น j เนาะแล้วก็แทนเข้าไปแทน t เป็น 0 ฉะนั้น r0 เท่ากับ j ก็จะเป็น อันนี้ก็ 0 sin 0 ได้ 0 อันนี้ก็เป็น 0 เหมือนกัน ลบ 0 ข้อ 0 ตอบ 1 ก็แปลว่านี้ก็เป็นลบ 1 ส่วน 4 โอเค บวก 4 แปลว่า c ของพี่จะเป็น j บวก k ส่วน 4 พี่ก็แทนกลับเข้าไป ฉะนั้น rt ของพี่ก็จะเป็น t กำลัง 3 ส่วน 3 บวก t i ลบด้วย sin t ลบ t ลบ 1 เนาะ ลบกระจายเข้ามาก็จะกลายเป็นบวกเหมือนเดิม แล้วก็ j แล้วก็ลบ cos 2t ส่วน 4 ลบ 1 ส่วน 4 แบบนี้เนาะ แล้วก็ k เสร็จสมบูรณ์ อันนี้คือ rt ที่เราได้ โอเคเนาะเนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบกลางภาคครับ ขอบคุณครับ